การติดตั้งปลั๊กอินนะครับของ WordPress ตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจก็คือ WordPress ปลั๊กอินที่มีชื่อว่าจำชื่อไม่ได้Sexy Bookmark นะครับ Sexy Bookmark นะครับเป็น WordPress ปลั๊กอินที่จะทำให้เรานะครับมีปุ่มกดสำหรับแชร์บุ๊กมาร์กยังโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆของเราเองนะครับก็มาดูกันนะครับติดตั้ง install now นะครับโอเคนะครับติดตั้งเสร็จแล้วก็กด activate plugin ทันทีนะครับนะครับโอเคนะครับ plugin activate นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเข้าไปจัดการตั้งค่าของเขานะครับตัวนี้นะครับ sexy บุ๊กมาร์กแชร์อัลโฮริกนะครับวิธีการตั้งค่าเขาอยู่นี่นะครับแชร์อัลโฮริกเซ็กซี่บุ๊กมาร์กนะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับก็ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างก็จะมีสเตตัสให้ดูนะครับแล้วก็มีข้อความนะครับแล้วก็มีเน็ตเวิร์กโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ให้เราเลือกนะครับก็จะมีค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเลือกใช้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับอาจจะสมมติผมเลือกเพิ่มเติมสักอันนึงนะครับเลือกบล็อกเกอร์อันนี้ดีโอเคนะครับพออันเลือกหนึ่งอีกอันหนึ่งอันหนึ่งโอเคพอเลือกเสร็จแล้วนะครับก็มาดูข้างล่างนะครับก็จะมีบอกว่าบัตทอนนะครับเอาปุ่มไหนบ้างนะครับว่าตรงไหนบ้างนะครับบัตตอนสไตล์แบบไหนแบบบล็อกอย่างนี้ไหมนะครับหรือว่าแบบสแตนดาร์ดแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอย่างเลยนะครับให้ปรับแต่งเต็มไปหมดนะก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Twitter Option นะครับเวลาที่กดเข้าไปแล้วเนี่ยจะไปที่ไหนได้บ้างนะครับจะมีบอกว่าตอนนี้ใช้ไปกี่คาแรคเตอร์แล้วก็ไม่ให้เกิน140ละกันนะครับสั้นๆคอยก็ดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาที่จะเปลี่ยน URL ยาวๆนะครับให้มันสั้นลงเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการ shortener นะครับก็แล้วแต่ว่าจะใช้ของที่ไหนก็ได้นะครับปกติก็จะเป็น WordPress plugin นะแต่ว่าเราจะใช้ทั้งที่ URL นะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็เลือกได้ครับว่าคุณจะไว้ตรงกลางไว้ตรงไหนนะครับส่วนบุ๊กมาร์กนะก็เลือกได้ว่าเอาแบบไหนนะผมก็จะเลือกเป็นแชร์ลูบิทนะครับสีเขียวสดใสนี่นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วคุณก็กดเซฟเชนเชนนะครับง่วงซะแล้วรอสักครู่นะครับตั้งค่าอยู่โอเคครับ your change has been successfullyโอเคเสร็จแล้วนะครับก็ไปดูผลงานกันนะครับเรื่องงานเมื่อกี้ลืมเปิดตัวอย่างธรรมดาให้ดูก่อนที่จะมีตรงนี้มาครับมีเองไปไม่หมดเลยนะครับโอ้เป็นชดเป็นปราบเลยนะครับนี่คือส่วนที่เราปลั๊กอินที่เราติดตั้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับสำหรับปลั๊กอินเซ็กซี่บุ๊กมาร์กนะครับสวัสดีครับผมธีรพัฒน์เกียรติสกุลนะครับสวัสดีครับ